จะมาวาดรูปต่อไปจากเมื่อกี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ ถ้าปิดคลิปไวมันจะแบบเหมือนคลิปไวนะคะโอเคไหมคะ ไม่เข้าใจอะไรนะคะคลิป 2เราทำเลยนะคะ ใส่ปกกับสัตว์น้ำอันละลูก สัตว์บกกับสัตว์น้ำอย่างละ1 รูปค่ะ ค่ะ สัตว์บกกับสัตว์น้ำโอเคเห็นป่ะเอาว่าสัตว์บกก่อนเลยค่ะเขียนชื่อเลยนะคะว่าจะวาดไม่รอดเองหน้าตาแปลกๆแต่ทุกคนน่าจะพอดูออกว่ามันเป็นตัวอะไรหนูดูไม่ออก นี่นะ น่ารักเหรอ ตุย นั่นเป็นเฉลยแล้วไม่คือกระตุยโอเคเสร็จแล้วถ้าหูไม่ยาวคือหมาเลยนะคะแต่จริงๆไม่คือกระตุยหรือกระต่ายได้สัตว์บกเราจะไปเอาสัตว์น้ำสัตว์น้ำที่วาดง่ายที่สุด นี่นะคะทุกคนเป็นกบ fish เป็นกบนะคะ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะเดี๋ยวเราเพิ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกอันหนึงก็ได้ครึ่งบกครึ่งน้ำคืออยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะวาดปูแต่คิดว่ามันยากเกินไปเต่า ใช่ ต่อไปเราก็จะวาด เหลือสัตว์น้ำวาดอะไรเฮ้ยทำไมคนนั้นน่ารักขนาดนี้เอาที่บอกไปให้ดูก่อน คนนั้นไหม มองเห็นไหมเนี่ยไปขี้เกียจขยับเข้าไปกันมีกระตุยเต่าแล้วก็ปลาหมึกค่ะสัตว์บกครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์น้ำคือของนรินทร์ตอนนี้วาดเสร็จ2 รูปคือสัตว์บกได้แก่แมวเหมียว เหนียวนะคะแล้วสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็จะเป็นกบนะคะ แล้วต่อไปนะเดี๋ยวจะวาดอีกนะคะ ป้าแอนนำไปแล้วเพราะว่าป้าแอนวาดเสร็จ3 รูปต่อไปป้าแอนก็จะระบายสีส่วนนรินทร์วาดเสร็จแค่2 รูป รูปนี้วาดง่ายสุด เต่าก็ต้องสีเขียวเขียวนั่นแหละสังเกตไหมคะคุณผู้ชมว่าวันนี้ป้าแอนกับนารินใส่เสื้อโทนสีเดียวกันเลยเพราะว่าเรานัดกันใครเป็นคนเลือกเสื้อก่อนนะนาริน มาลินนะคะ นารินเลือกก่อนนารินเลือกสีชมพูไปก็เลยหยิบสีชมพูตามมาชมพูแมสก็สีชมพูนะเมื่อกี้ไปกินข้าวกันมาก็เลือกแมสสีชมพูนารินเลือกแมสสีอะไรก็ไม่รู้ คนนี้นะคะนี่ ขอช่วย เสร็จแล้วนะคะเป็น โอ้โห น้องฟลามิงโก้ เกินไป น้องฟลามิงโก้แท็ก แอ
อนจะระบายตัวแรกเสร็จแล้ว เขียนเจกดระบายง่ายที่สุดแล้วค่ะสีเขียวตรงนี้ก็มี ต่อไปก็ตายดีกว่าถ้าเราใช้สีนี้เจอสีชมพูว้าวแปลกจังระบายสีขาวน้อย ก็ตุยเราจะเจอสีแบบอ๋อละสีเร็วเอ้ยนิ้วเราจะออกสีเทาๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ดินสอระบายก็ตุยเราเป็นสีเทาก็ตุยลงแล้วเลยก็ตุยเรา งั้นเดี๋ยวถ้าแอนหลับตอนนี้เลยคืนแรกก็จะนอนไวไม่ได้ใช่ไหมจะไม่ง่วงใช่ไหมไม่ไรคือสิ่งที่แอนต้องการเพราะว่าทีนี้ป้าแอนง่วงไวมากหลับคนแรกของบ้านเลยใช่ไหมนลิน ใช่ แอนหลับไวมาก2 ทุ่มก็ง่วงแล้วอ่ะ พ่อมินก็น่ารักมากเลย น่าบึกบ้ากันมากนะนี่ใกล้เสร็จแล้วนะเสร็จไวอีกแล้วอ่ะเก่งจังเลยพ่อแอนเก่งจังเลย ว่าแต่ดู เสร็จหรือยังเธออ่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้แล้วเหรอนี่ก็ใกล้เหมือนกัน จะวาดหัวหรือแค่ระบายสีใจระบายแก้มเสร็จแล้วค่ะ นะคะเฮ้ยเสร็จไวกว่าป้า นี่ค่ะ ทำไมป้า น่า ช้า รักมากเลยนะคะนี่ค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นกบนะคะอันนี้จะเป็นแมวนะคะอันนี้จะเป็นฟลามิงโกนะคะ ตามด้วยของป้าแอนก็คือกระต่ายเต่าและปลาหมึกค่ะอ่ะโหวตที่นรินทร์บอกให้ทุกชมโหวต ทุกคนโหวตได้ทุกคนโหวตได้นะคะโหวตทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะคะ ค่ะ เราโหวตนะคะป้าแอนเอนลินบีนะคะ ชอบผลงานป้าแอนกด A ชอบผลงานนลินกด B ถ้ากด A หรือ B ก็ใส่คะแนนมาได้เลยนะคะ แต่ต้องเว้นวรรคก่อนนะมันถึงจะอ่านได้ ถ้าไม่เว้นวรรคมันจะอ่านไม่ได้นะคะ มันจะเป็น A อะไร มันจะเป็น A แล้วก็ตัวเลขนะคะ ตัวเลขเฉยๆก็ตัวเลขขนาดนั้นก็ เล ได้ ขค่ะ รอลิงค่ะไม่ใช่รอเรือนะคะโอเค สวัสดีค่ะ แล้วคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะ ค่ะ คะ ผม กับ ยุ่ วาง ดรู ค่ะ ปแข่งกันของกินของเย็น กับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั้งบนบกทั้งบนน้ำในน้ำนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ โหวตได้นะคะโหวตได้เลยนะคะโหวตปะโหวตว่า NA นะคะโหวตนาริน B นะคะ ค่ะ ใส่คะแนนมาได้ข้างล่างเลย เสร็จแล้ นะ ว คะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกึ้งกิ้ง